ากกว่าเมื่อวานครับความสวยงามที่อยู่ในพี่น้องนะครับสวยงามมากกว่าเมื่อวานครับถ้าวันนี้เราสวยงามมากขึ้นกว่าเมื่อวานนะครับงั้นพรุ่งนี้จะเป็นยังไงครับเราลึกถึงชีวิตพรุ่งนี้ได้ไหมครับเรามองเห็นลิขิตพรุ่งนี้ตัวเองได้ไหมครับถ้าเรามองดูว่าวันนี้ดีกว่าเมื่อวานงั้นพรุ่งนี้เป็นยังไงครับนี่เป็นชีวิตในพระเยซูคริสต์นะครับวันนี้นะครับคืนสุดท้ายวันนี้ที่เราได้พบกันนะครับอยากจะบอกกับ3คนนะครับเราบอกกับ3คนว่าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้านะครับแล้วก็เราบอกกับ3คนนะครับเมื่อเห็นหน้าคุณเห็นพระเจ้าเลยเมื่อเห็นหน้าคุณเห็นความน่ารักของพระเจ้าเลยเอเมนไหมครับเอเมนขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาวันนี้นะครับผมพาอาจารย์เมื่อวานเราเจออาจารย์ใหญ่กับอาจารย์แม่แล้วก็คืนนี้นะครับผมจะแนะนำตอนเช้าเราก็จะเห็นคุณน้ำใช่ไหมครับแล้วก็คืนนี้นะครับผมจะแนะนำอาจารย์พอลนะครับที่เป็นเพื่อนผมและเป็นหุ้นส่วนที่ขยายแผ่นดินของพระเจ้าด้วยกับผมนะครับและวันนี้นะครับพี่น้องแต่ละคนนะครับกำลังยืนอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าอยู่วันนี้ทำงานพระเจ้านะครับทำงานไหนเราครับเอเมนไหมครับวันนี้นะครับแต่ละคนนะครับเห็นเกินกว่าที่เราสามารถเห็นได้ครับเอเมนไหมครับวันนี้การอัศจรรย์พระเจ้าความรักของพระเจ้าและชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้าขึ้นไปข้างบนนะครับวันนี้มาถึงที่นี่ครับวันนี้เราประสบการณ์เรื่องนี้เต็มที่กันนะครับแล้วก็เมื่ออาจารย์โพขึ้นมาเวทีนะครับเราก็ต้อนรับเขาด้วยกันตบมือนะครับ반갑습니다. ดีใจที่ได้พบกับพี่น้องทุกท่านนะครับ 약간 떨어져야 될 것 같은데. 만나서 반갑습니다. 만나서 반갑습니다. ดีใจที่ได้พบกับพี่น้องนะครับ 네. 그 3년째 여러분들이 이렇게 전국에서 모여서 함께 축제를 벌이는 것이 너무 감사합니다. ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ตั้งแต่3ปีที่แล้วเราได้พบกันทุกๆปีในค่ายประจำปี NCM นะครับ 우리가 이렇게 모일 때는 하나님의 특별한 은혜가 예비되어 있습니다. ทุกครั้งที่เราพบกันแบบนี้นะครับมีพระคุณพิเศษของพระองค์อยู่ที่นี่ 저도 이런 그 수련을 통해서 저의 인생이 바뀌게 됐습니다. ผมเองก็เหมือนกันนะครับผมก็เข้าค่ายแล้วได้มีโอกาสที่ชีวิตเปลี่ยน 제가 여러분께 말씀드릴 수 있는 거는 여러분들이 이 자리를 떠날 때는 완전히 달라질 거라는 것입니다. แต่สิ่งที่ผมเชื่อมั่นใจในวันนี้นะครับตั้งแต่คุณมาที่นี่กับวันที่คุณกลับนะครับชีวิตคนละแบบเลย 아멘. เอเมน 왜냐하면 하나님은 여러분을 사랑하시기 때문입니다. เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคุณครับ 하나님은 여러분 없이 아무 일도 하실 수 없습니다. ถ้าคุณไม่อยู่ที่นี่นะครับพระเจ้าเองก็ไม่สามารถทำอะไรได้ที่บนโลกนี้ 여러분들 이거를 잘 이해했으면 좋겠습니다. อยากให้พี่น้องทุกท่านเข้าใจเรื่องนี้นะครับ 우리가 이 땅에서 살아가는 삶은 하나님과 동행하는 삶입니다. คริสเตียนดำเนินชีวิตที่บนโลกนี้อยู่นะครับเราไม่ใช่อยู่คนเดียวนี่เป็นชีวิตที่ดำเนินชีวิตด้วยกับพระเจ้าที่อยู่ข้างในเรา 여러분이 예수님을 마음속에 영접했다면 ถ้าพี่น้องนะครับรับพระเยซูคริสต์นะครับ 지금 하나님의 영은 여러분 안에 함께 하십니다. งั้นพระวิญญาณของพระเจ้านะครับสถิตอยู่กับคุณครับ 믿으십니까? เอเมนไหมครับ
한번 고백해 볼까요? พูดตามนะครับ 주님이 내 안에 거하십니다. พระเจ้าสถิตอยู่กับข้าพเจ้า 내 삶을 인도해 주십니다. พระเจ้าทรงนำชีวิตข้าพเจ้า 나는 마음을 주님께 활짝 엽니다. ข้าพเจ้าเปิดใจไว้กับพระเจ้า 오늘 이후에 나는 완전히 달라질 것입니다. ตั้งแต่วันนี้ชีวิตของข้าพเจ้าจะเปลี่ยนไป 그래서 오늘 제목을 하나님의 사랑의 계획이라고 했습니다. เพราะฉะนั้นตั้งชื่อหัวข้อวันนี้นะครับผมตั้งชื่อหัวข้อว่าแผนการของพระเจ้า 여러분 사랑이 뭔지 아시죠? ทุกคนรู้ว่าความรักไหมครับ 엄마 아빠를 사랑하시죠? รักคุณพ่อคุณแม่ไหมครับ 사랑하십니까? รักไหมครับ 또 자녀들이 있다면 자녀들 사랑하십니까? ถ้ามีลูกนะครับรักลูกไหมครับ 부모님이나 자녀들을 위해서 못 줄 게 없을 겁니다. ถ้าเพื่อพ่อแม่หรือว่าเพื่อลูกนะครับคงไม่มีอะไรที่เราให้ไม่ได้ 그게 바로 사랑이죠. อันนี้เรียกว่าความรักครับ 하나님이 여러분을 사랑한다면 하나님께서 못 줄 게 있겠습니까? ถ้าพระเจ้ารักคุณมีอะไรที่พระเจ้าไม่ให้ไหมครับ 대답해 보세요. ตอบให้นะครับ 있습니까 없습니까? มีไหมครับ มีอะไรที่ให้ไม่ได้บ้างไหมครับ 네, 성경은 하나님은 우리를 사랑하신다 이렇게 말씀하십니다. พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงรักเรา 그래서 하나님이 우리를 먼저 사랑하고 계십니다. เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าพระเจ้ารักเรามาก่อน 하나님의 뜻은 우리가 그분과 하나가 되는 것입니다. แผนการของพระเจ้าก็คือให้เรากับพระเจ้าเป็นอันหนึ่งเดียวกัน 그래서 사랑 안에 함께 살아가는 것이 하나님의 계획입니다. เพราะฉะนั้นแผนการของพระเจ้านะครับให้เราดำเนินชีวิตในความรักของพระเจ้า 그분은 여러분을 판단하지 않습니다. พระเจ้าไม่พิพากษาคุณ 혼내지 않습니다. พระเจ้าไม่โมโหกับคุณ 벌 주시지 않습니다. พระเจ้าไม่โทษคุณ 그것이 하나님의 계획입니다. นี่เป็นแผนการของพระเจ้า 만약에 하나님을 그렇게 알지 못한다면 ถ้าเราไม่เข้าใจพระเจ้าแบบนี้ 오늘 말씀을 통해서 새롭게 알아야 합니다. งั้นผมอยากให้พี่น้องเข้าใจเรื่องแผนการของพระเจ้าที่แท้ 여러분 핸드폰이 다 있으시죠? ทุกคนมีมือถือไหมครับ 아이폰은 애플에서 만들었습니다. iPhone นะครับเราผลิตจาก Apple ครับ 갤럭시는 삼성에서 만들었습니다. Galaxy นะครับผลิตจากSamsung นะครับ 사람은 하나님이 만드셨습니다. แต่สำหรับพระเจ้านะครับพระเจ้าสร้างเอง 그래서 우리가 문제가 생기면 삼성이나 애플에 찾아가는 거랑 똑같이 เพราะฉะนั้นเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าวันไหนที่มือถือ Apple กับ Samsung เสียเราก็ไปศูนย์ใช่ไหมครับ 사람은 하나님께 가야 합니다. เพราะฉะนั้นคนก็เหมือนกันมนุษย์ก็ควรจะแสวงหาพระเจ้า 제가 오다 보니까 나무에다가 뭘 주렁주렁 달고 기도하는 것을 봤습니다. ช่วงเราขับรถมาที่นี่นะครับ ผมเห็นว่ามีคนไทยหลายคนนะครับเขาทำอะไรกับต้นไม้ใหญ่ๆ ดูเหมือนต้นไม้แก่นะครับ 왜 그렇게 할까요? ทำไมพวกเขาทำอะไรกันหน้าต้นไม้นะครับ 하나님이 거기 있다고 믿는 겁니다. เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ที่ต้นไม้ 근데 하나님은 하나님 자신을 성경을 통해서 우리에게 보여주셨습니다. แต่ว่าพระเจ้านะครับสำแดงตัวเองผ่านทางพระคัมภีร์ 그래서 하나님은 나무에 계시지 않습니다. เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่สถิตอยู่กับต้นไม้ 돌로 만든 석상에 있지 않습니다. พระเจ้าไม่ใช่อยู่กับก้อนหินที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเป็นเครื่องบูชา 하나님은 말씀 안에 거하십니다. พระเจ้านะครับอยู่ในพระวจนะของพระองค์ 아멘. อาเมน 그래서 여러분 말씀을 믿어야 합니다. เพราะฉะนั้นเราควรจะเชื่อพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 믿으려면 말씀을 알아야겠죠. ถ้าเราอยากจะเชื่อพระวจนะงั้นเราควรจะรู้จักพระคำของพระเจ้า 그렇기 때문에 우리에게 이 말씀이 중요한 것입니다. เพราะฉะนั้นพระคำของพระองค์วันนี้นะครับสำคัญมาก 마귀는 사람들을 오랫동안 속여왔습니다. พยามารนะครับหลอกมนุษย์มาจนถึงวันนี้ 너는 행동이 나빠서 복받지 못할 거야. เขาหลอกมนุษย์ว่าคุณทำผิดนู่นทำผิดนี่จึงไม่สามารถรับพระพรได้ 너는 집안 배경이 안 좋아서 복받을 수 없어. คุณบ้านของคุณไม่ดีจึงไม่สามารถรับพระพรได้ 너는 술을 마시니까 문제가 있어. คุณดื่มเหล้าจึงมีปัญหา 너는 하나님을 실망시키고 있어. คุณให้พระเจ้าผิดหวัง
어쩌면 네가 아픈 건 당연할 수도 있어. เพราะฉะนั้นที่เธอคุณป่วยเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติก็ได้ 심지어 믿는 사람들도 속고 있습니다. เพราะผู้เชื่อหลายคนก็โดนหลอกจากพยามารเช่นกัน 자기의 경험에 의지해서 신앙을 가지고 있습니다. เพราะว่าพวกเขามีความเชื่อตามความประสบการณ์ของตัวเองมากกว่าพระคัมภีร์ 잘못된 겁니다. ผิดพลาดนะครับ 말씀으로부터 출발해야 합니다. ความเชื่อต้องเริ่มต้นจากพระคำของพระเจ้า 여러분 다 새가족반이란 말씀을 들어봤을 겁니다. พี่น้องที่อยู่ที่นี่เคยได้ยินคำว่าหลักความเชื่อไหมครับ 새로 가족이 된 사람에게 알려주는 것이죠. หลักความเชื่อนี้นะครับเราสอนให้กับผู้ที่เพิ่งเชื่อใหม่ 마치 여러분이 학교를 새로 들어가거나 회사를 새로 들어가게 되면은 ถ้าวันไหนที่เราเข้าโรงเรียนใหม่ หรือว่าเข้าที่ทำงานใหม่ 어떻게 해야 되는지를 교육받고 เราก็มีโอกาสที่ได้ศึกษานะครับ 그대로 해야 합니다. และหลังจากเราได้ศึกษาเราได้เรียนรู้สิ่งที่พวกเขาสอนแล้ว เราควรจะทำตาม 그러면 좋은 걸 받을 수 있죠. งั้นเราก็สามารถได้ผลประโยชน์นั้นได้ 말씀을 통해서 내가 누구인지를 아는 것은 ถ้าเรารู้ตัวเองผ่านทางพระคำของพระเจ้า 하나님이 예비하신 것을 받는 사람이 되는 것입니다. งั้นเราก็ได้เป็นคนที่รับพระพรของพระเจ้าได้อัตโนมัติ 그래서 이제 비는 신앙에서 떠나야 합니다. เพราะฉะนั้นเราควรจะหนีออกจากศรัทธาแบบศาสนานะครับ 여러분의 경험으로부터 빠져나와야 합니다. เราควรจะหลุดออกจากความประสบการณ์ของเรา 만약에 그것 때문에 자신감이 안 생긴다면 ถ้าเพราะความประสบการณ์นั้นเราไม่สามารถความมั่นใจไหมครับ 여러분은 말씀으로부터 출발하지 않았기 때문입니다. อันนี้แสดงว่าเราไม่ใช่เริ่มต้นความเชื่อเราไม่ใช่เริ่มต้นจากพระคำของพระองค์ 하나님은 믿음의 하나님이십니다. พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความเชื่อ 그리고 여러분 안에 믿음을 주셨습니다. และพระเจ้าประทานความเชื่อให้แก่พี่น้อง 그 믿음이 어떻게 나타날 수 있습니까? นะความเชื่อที่พระเจ้าให้สำแดงออกมาจากชีวิตเรายังไง 믿음은 들음에서 나오고 ความเชื่อก่อขึ้นจากการได้ยิน 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암는다고 했습니다. การได้ยินก่อขึ้นจากพระวจนะของพระองค์ 여러분이 여러분에게 들려줘야 하는 것이죠. คุณนะครับให้คุณฟังเอง 잘못된 생각을 골똘하게 듣고 있으면 ถ้าเรามีความคิดที่ผิดพลาด 믿음은 아무 일도 할 수가 없습니다. ความเชื่อไม่สามารถก่อขึ้นได้ 그래서 말씀을 끌어올려야 되는 เพราะฉะ 것입니다. นั้นเราเอาพระคำขึ้นมา 아멘. เอเมน 자, 따라서 하겠습니다. พูดตามนะครับ 하나님은 사랑이십니다. พระเจ้าทรงประชนอยู่ 하나님은 나를 사랑하십니다. พระเจ้าทรงรักข้าพเจ้า 나는 그분의 사랑받는 자녀입니다. ข้าพเจ้าเป็นลูกของพระเจ้า 말씀에 말한 그 사람이 바로 납니다. ข้าพเจ้าเป็นคนที่เหมือนพระเจ้าบอกกับข้าพเจ้า 아멘. เอเมน 자, 그래서 우리가 말씀을 볼 때 하나님의 사랑의 계획이라고 하는 것입니다. เพราะฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระคำของพระเจ้านะครับ เราก็เข้าใจเรื่องแผนการความรักของพระ 사랑은 เจ้า 실패하지 않습니다. ความรักไม่มีวันล้มเหลว 하나님의 사랑은 더욱더 그렇습니다. ยิ่งความรักของพระเจ้านะครับไม่มีวันล้มเหลว 우리가 가끔 아주 재미있는 소식을 들을 때가 있죠. บางครั้งเราได้ยินเรื่องอัศจรรย์บ้างนะครับ 어떤 엄마가 자동차에 깔린 아이를 위해서 차를 들었다는 소식을 들은 적이 있습니다. วันหนึ่งผมเคยได้ยินว่าเพื่อลูกชายของตัวเองให้รอดนะครับมีคุณแม่คนหนึ่งที่ยกรถกระบะด้วย 평소에 들으라면 들을 수 없었을 거예요. ถ้าแม่คนนั้นนะครับถ้าวันปกตินะครับไม่สามารถยกรถกระบะได้เลย 그 초인적인 힘은 어디서 왔습니까? แต่ว่าพลังที่อัศจรรย์นั้นมาจากไหนครับ 사랑에서 왔습니다. มาจากความรักเอง 사랑은 항상 역사합니다. ความรักนะครับทำงานเสมอ 하나님의 사랑이 여러분을 실패하게 두지 않습니다. ความรักของพระเจ้านะครับไม่ให้คุณมีชีวิตที่ล้มเหลว 하나님은 건지시는 분이십니다. พระเจ้าเป็นคนที่ให้เราผลจากชั่วร้าย 치료하시는 พระ 분이십니다. เจ้าเป็นผู้ที่รักษาเรา 온전하게 하는 พระ 분이십니다. เจ้าเป็นผู้ที่ให้เราสมบูรณ์ 오늘 여러분이 만약에 질병이 있다면 ถ้าวันนี้นะครับมีใครที่มีความเจ็บป่วย 주님께서 치료하시고 온전케 집에 돌려보내실 것입니다. วันนี้พระเจ้าจะรักษาคุณ และตอนกลับบ้านพระเจ้าจะให้คุณสมบูรณ์ 그게 바로 사랑입니다. อันนี้เป็นความรัก 그것이 하나님의 뜻입니다. นี่เป็นแผนการของพระเจ้า 여러분이 이 자리에 앉아 있다는 것은 ถ้าคุณนั่งที่นี่อยู่ 네, 제가 잘하고 있다고 얘기해 주세요. เนี่ย 내가 잘하고 있다고 전화 온 것 같으니까. คือคนที่โทรมาเขาอยากจะบอกกับอาจารย์พอว่าอาจารย์พอทำได้ดีอยู่ โอเค กำลังใจนะครับ
โอเคพูดต่อไปนะครับ 잘 들으셔야 เรา 됩니다. ฟังดีๆนะครับ 말씀은 항상 역사합니다. พระวจนะนะครับทำงานเสมอ 아멘. เอเมน 자, 그래서 여러분이 반응을 잘 하셔야 돼요. เพราะฉะนั้นคุณควรจะปรารถนานะครับ 잘 듣고 ฟังดีๆนะครับ 그것이 나에 대한 말씀이라면 ถ้าพระคำของพระเจ้าที่วันนี้เล่าให้ฟังนะครับ เรื่องของคุณ 받아들여야 합니다. งั้นคุณนะครับต้องรับมัน 받아들이는 행위가 เราต้องรับ 나도 동의합니다라는 뜻으로 아멘이라고 말하는 겁니다. ถ้ามีใครที่รับพระคำวันนี้นะครับต้องตอบว่าเอเมนนะครับ 그러면 말씀이 들어갑니다. งั้นพระคำเข้ามาในใจคุณ 그리고 성령님이 역사하십니다. และพระวิญญาณทำงานในคุณ 근데 그렇게 하지 않으면 ถ้าคุณไม่รับ 마치 밥을 차려놓고 안 먹고 냄새만 맡는 거랑 똑같습니다. งั้นคุณนะครับมีโต๊ะอาหารแต่คุณดมแต่กลิ่นแต่ไม่กินข้าว 여러분 하나님의 믿음의 원리를 따라야 되겠죠. เราควรจะตามกฎแห่งความเชื่อที่พระเจ้าตั้งมา 그렇다면 내 방식은 없어져야 되는 것입니다. งั้นวิธีของตัวเองนะครับไม่สำคัญเท่าไหร่ 오늘서부터 바뀌게 되시길 바랍니다. ตั้งแต่วันนี้นะครับอยากให้เราหันจากวิธีของตัวเอง 바뀌겠다고 하는 분 아멘이라고 มีใคร 하십시오. ที่อยากจะเปลี่ยนวิธีของตัวเองตามวิธีของพระเจ้านะครับ ช่วยตอบว่าเอเมนหน่อยครับ 정말입니까? จริงไหมครับ 자, 그럼 다음 PPT 보겠습니다. งั้นจะหน้าต่อไปนะครับ 자, 하나님께서 창조하셨습니다. พระเจ้าสร้างเองนะครับ 어떻게 พระ 창조하셨습니까? เจ้าสร้างเรายังไงครับ 그분이 말씀하셨습니다. พระเจ้าพูดครับ 그분은 말씀으로 창조하셨습니다. พระเจ้าสร้างทุกอย่างตามคำพูดของพระองค์ 여러분이 거듭나서 새로운 피조물이 되었다면 ถ้าเราต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วได้เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ไหมครับ 여러분이 믿음으로 선언하는 것은 반드시 이루어집니다. ถ้าคุณเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่นะครับมีอะไรที่คุณพูดด้วยความเชื่อกลายเป็นความจริง 그것이 ครับ 새로운 피조물이 가지고 있는 능력입니다. นี่เป็นพลังของคนที่ถูกสร้างใหม่ 하나님이 하나님의 형상으로 인간을 만들었기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์ตามแบบพระฉายาของพระองค์ 하나님 되게 하는 생명이 인간 안에 들어온 것입니다. พระวิญญาณที่ทำให้พระเจ้าเป็นพระเจ้านะครับ เข้ามาในเรา 그래서 원래 인간은 하나님과 서로 교제를 했습니다. มนุษย์แรกนะครับเขาสื่อสารสามัคคีธรรมกับพระเจ้า 그분과 하나였습니다. มนุษย์แรกนะครับอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้ามา 성경에 보니까 하나님이 창조하시고 너무 좋았다고 얘기했습니다. พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์แล้วพระคัมภีร์ก็เขียนต่อไปว่าพระเจ้าดีนัก 집에서 청소하시죠? 청소하시죠, 청소. ถ้าทุกคนก็กลับบ้านแล้วทำความสะอาดใช่ไหมครับ 아이가 청소한 걸 보면 어떻습니까? ถ้าลูกทำความสะอาดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ 너무 좋습니까? มันดีมากไหมครับ 그래요? 아마 다시 해야 될 텐데요. ถ้าเราดูแล้วรู้ว่าเราต้องทำความสะอาดใหม่ใช่ไหมครับ 만약에 엄마가 청소하고 나면요. ถ้าแม่ทำความสะอาดแล้ว 너무 깨끗하죠? บ้านสะอาดมากไหมครับ 맞습니까? ถูกไหมครับ 하나님이 볼 때 좋았다는 게 무슨 의미일까요? แต่พระเจ้ามองเราแล้วพระเจ้าบอกว่าดีมากไม่ความว่าอะไรครับ 전혀 부족함이 없었다. ไม่ความว่าไม่มีอะไรขัดอะไรสักอย่าง 어두움이 없었다. ไม่มีความมืดเลย 아픔이 없었다. ไม่มีความเจ็บป่วยเลย 기쁨이 충만하고 มีแต่ความชื่นชมยินดีเต็ม 평안이 ล้น 넘치는 곳이었다. มีสันติสุขเต็มล้น 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 하나님이 완벽하게 창조하셨습니다. พระเจ้าสร้างเราสมบูรณ์เลย 그리고 하나님이 어떠한 일을 하셨습니다. และพระเจ้าทำอะไรต่อ 다음 PPT입니다. หน้าต่อไปนะครับ 자, 여기 보니까 이렇게 얘기했습니다. ที่นี่เขียนว่า 그들에게 복을 주셨고 พระเจ้าอวยพรพวกเขา 그들에게 말씀하셨으니 และตรัสกับพวกเขาว่า 충만하고 จงมีลูกมรดกทวีขึ้น และเต็มล้นด้วยแผ่นดิน 다스려라 이렇게 และจง 얘기했습니다. ครอบครองแผ่นดิน 자, 여러분 잘 들어보세요. ฟังนะครับ 하나님이 이 땅을 만들고 พระเจ้าสร้างโลกนี้มาก่อน 인간에게 복을 주시면서 และพระเจ้าอวยพรต่อ 네 거다 이렇게 얘기하신 แล้วก็ 겁니다. บอกว่านี่เป็นของคุณ 네가 정복하고 다스려라 이렇게 และ 말씀하셨습니다. พระเจ้าบอกต่อไปว่าคุณต้องครอบครองแผ่นดินของคุณเอง 여러분 그래서 마귀는 사람보다 뛰어나지 않습니다. เพราะฉะนั้นพยามารพวกผีนะครับเขาไม่มีความสามารถครับ 마귀의 무기가 뭡니까? อาวุธของพยามารคืออะไรครับ 두려움이죠. ความกลัวครับ 두려움입니다. ความกลัวเอง 그렇게 안 하면 어떻게 될 것 같은 마음을 심어줘서 เขาให้เรากลัว 그것을 선택하게 하는 게 마귀의 เพื่อ 무기입니다. เราเลือกสิ่งที่เขาให้กลัว 여러분 인간이 마귀보다 우월합니다. คือมนุษย์นะครับจริงๆแล้วความสามารถเยอะกว่าพยามาร 그래서 마귀도 겁주고 유혹하는 것입니다. เพราะฉะนั้นพยามารก็พยายามหลอกเรา 여러분 이제 잘 있게 됩니다.
วันนี้นะครับเรามีเสรีภาพ 하나님의 말씀에 그 능력이 있습니다. พระคำของพระเจ้ามีอำนาจ 여러분 하나님의 생명을 가진 자는 ผู้ที่มีชีวิตของพระองค์ 충만하고 정복하고 다스립니다. เขาสามารถครอบครองแผ่นดินโลกนี้ 고백하겠습니다. 충만하고 정복하고 다스립니다. พูดตามนะครับเราจะครอบครองแผ่นดินโลกนี้ 아멘. เอเมน 여러분 하나님이 완벽하게 만들고 완벽하게 기능하도록 우리를 축복하신 것입니다. พระเจ้าสร้างโลกนี้แล้วให้เราทำงานที่แผ่นดินโลกนี้ตามพระทัยของพระองค์ อาเมน เอเมน 근데 왜 문제가 생겼습니까? แต่ว่าทำไมมีปัญหา 다음 ก่อ PPT ขึ้นที่บนโลกนี้หน้าต่อไปนะครับ 자 한번 같이 읽겠습니다. 큰 เรา 소리로. จะอ่านลมบทที่ 성경 5 말씀 ข้อที่ 12 นะครับ1 2 3 เพราะเหตุนี้บาปได้เข้ามาในโลก เพราะคนคนเดียว และความตายก็เกิด เพราะบาปนั้น และความตายก็ได้ เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป 아멘. เอเมน 여러분 마귀가 인간에게 와서 속임수를 썼습니다. พยามารมาหามนุษย์แล้วหลอกเขานะครับ 너는 충분하지 않아. และหลอกมนุษย์ว่าคุณขาดสน 하나님은 좋은 분이 아니야. พระเจ้าไม่แสนดี 너도 하나님처럼 될 수 있어. คุณก็สามารถเป็นพระเจ้าได้ 그래서 다음 PPT 보면 เพราะฉะนั้นหน้าต่อไปนะครับ 선악을 알게 하는 나무의 씨가를 먹으면 반드시 죽는다고 했습니다. พระองค์ก็บอกว่าห้ามกินผลไม้แห่งการรู้ดีและชั่ว กินแล้วต้องตาย 그런데 마귀가 찾아와서 물어보죠. แต่พยามารก็มาหาแล้วบอกว่า 진짜 그래? เป็นอย่างนี้จริงเหรอ 그러니까 죽을지도 모른다고 하와가 대답했습니다. ก็เลยเอวาก็บอกว่าน่าอาจจะตาย 여러분 그래서 말씀 가운데 여러분의 삶이 뿌리 내리는 것이 중요한 것이죠. เพราะฉะนั้นเราควรจะลาดชีวิตของตัวเองไว้พระคำของพระเจ้าสำคัญมาก 기분과 느낌이 아닙니다. 기분과 느낌이 아닙니다. ไม่ใช่เราตามความรู้สึกนะครับ 하나님의 말씀이 그렇다면 그런 줄로 여기는 것입니다. ถ้าพระเจ้าบอกอะไรเราเชื่อมันไม่ใช่เราเชื่อตามความรู้สึก 마귀가 왜 찾아왔습니까? ทำไมพยามารมาหาเอวานะครับ 여러분의 것을 뺏으려고 찾아왔습니다. เขามาหาเพื่อขโมยสิ่งที่อยู่ในมนุษย์ 원래 인간은 죽는 존재가 아니었습니다. มนุษย์เล็กนะครับไม่มีความตายเลย 아플 수도 없습니다. ก็ไม่สามารถเจ็บป่วยได้ด้วย 하나님의 클라스에 생명이 있었기 때문입니다. เพราะว่าชีวิตของพระเจ้านะครับไม่มีความเจ็บป่วยเลย 여러분 질병은 하나님의 뜻이 아닙니다. ความเจ็บป่วยนะครับไม่ใช่พระทัยของพระเจ้า 마귀의 말을 듣고 속아 넘어간 이후에 저주받고 질병이 온 것입니다. นี่เป็นผลการถูกหลอกจากพยามารนะครับ 그럼 어떻게 하면 될까요? งั้นเราควรจะทำยังไงดีครับ 그 문제를 해결하면 되겠죠. งั้นเราแก้ปัญหานั้น 그런데 문제가 생겼습니다. แต่ว่าปัญหาก่อขึ้น 저거 전에 그림으로 바꿔주세요. 네. 전에 그림으로. 그죠? อย่างนะครับ 네. 자 저기 보면 까만 사람들이 줄줄이 있죠. ที่นี่นะครับมีคนสีดำนะครับต่อกันอยู่ 성경이 하나님을 떠난 모든 사람이 죄인이라고 했는데 พระคัมภีร์บอกว่าคนที่หลุดออกจากพระเจ้านะครับเป็นคนบาปกันหมด 죄를 져서 죄인이 아닙니다. ไม่ใช่เขาทำบาปแล้วคนบาป 죄인으로 태어나는 겁니다. เขาเกิดมาเป็นคนบาปเอง 그 한국은 한 100여 년, 한 200년 전에 계급 사회였습니다. 200 ปีที่แล้วนะครับเกาหลีเป็นประเทศที่มีชั้นนะครับ 그래서 종이 있었습니다. ไม่ความว่าจะมีทาสด้วย 그래서 종하고 결혼하면 ถ้าทาสกับทาสแต่งงานแล้ว 자녀는 종으로 태어나는 것이죠. ลูกก็เกิดมาเป็นทาสอัตโนมัติ 잘못해서 종이 된 게 아니고 เขาไม่ใช่ทำผิดอะไรบางอย่างตอน 부모가 เกิด 종인 มา 것입니다. แค่พ่อแม่เป็นทาสก็เลยลูกก็ทาสเอง 성경이 말하는 죄인의 의미가 뭡니까? 성경이 말하는 죄인의 의미가 무엇입니까? ความหมายขนบาปในพระคัมภีร์คืออะไรครับ 하나님을 떠난 이후에 หลังจากมนุษย์ผลออกจากพระเจ้านะครับ 모든 인간은 죄의 종으로 묶이게 된 것입니다. มนุษย์ทุกคนนะครับกลายเป็นคนบาปกันหมด 빠져나올 수 없습니다. แล้วก็มนุษย์ก็ไม่สามารถหลุดออกจากชั้นแห่ง จะ คนบาป PPT ได้ 보면 แล้วก็ต่อไปนะครับ 모든 사람이 범죄하였으며 하나님의 영광에 이르지 못했다 이렇게 เพราะ 말했습니다. ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนทำบาปแล้วไม่สามารถเข้ามาในพระสิริของพระเจ้าได้ 자 다른 말로 하면 ถ้าพูดอีกคำหนึ่งนะครับ 아무리 노력해도 ถ้ามนุษย์ตั้งใจขนาดไหนก็ตาม 하나님이 주는 좋은 것을 받을 수도 없고 ไม่ 누릴 수 สามาร 없다는 ถ 것입니다. รับสิ่งดีทุกอย่างที่พระเจ้าให้ และไม่สามารถใช้สิ่งที่ดีทุกอย่างที่พระเจ้าให้แก่มนุษย์ด้วยเช่นกัน 왜 그렇죠? ทำไมล่ะครับ 하나님의 자녀에서 마귀의 자녀가 됐기 때문입니다. เพราะว่า
จากลูกของพระเจ้านะครับแล้วกลายเป็นลูกของพยามาร 부모가 바뀐 겁니다. ไม่ความว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับสลับกัน 아무리 노력해도 해결할 수 없습니다. ธรรมชาตินะครับเราตั้งใจมากแค่ไหนไม่สามารถเราแก้ไขเรื่องนี้ได้เลย 지금 이거 잘 이해하셔야 เรา 됩니다. ควรจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ดี 우리가 자녀가 됐다는 건 신분이 바뀌었다는 걸 의미합니다. ถ้าเราได้เป็นลูกคนหนึ่งคนใดนะครับไม่ความว่าตำแหน่งของเราก็มีการเปลี่ยน 권세에서 빠져나온 것을 의미합니다. ไม่ความว่าเราหลุดออกจากสิทธิอำนาจของพ่อ 왜 แม่นั้น 그렇습니까? ทำไมล่ะครับ 죄의 대가는 사망이기 때문에 그렇습니다. เพราะว่าค่าบาปคือความตาย 영원한 불못에 떨어지는 것입니다. ค่าบาปคือลงไปบึ้งไฟ 하나님은 그걸 원하지 않았습니다. พระเจ้าไม่อยากให้มนุษย์ไปที่นั่น 그러나 사람이 사람의 문제를 해결해 줄 수 없습니다. 사람이 사람의 문제를 해결해 줄 수 มนุษย์ 없습니다. นะครับไม่สามารถแก้ปัญหาของมนุษย์ได้ 무당에게 찾아가시면 안 됩니다. เราไม่ควรไปหาหมอผี 아무도 안 보니까 몰래 찾아가서 물어보면 될까요? บางคนนะครับไม่มีใครมองเห็นจึงมาหาแบบเย็บๆไหมครับ 마귀는 해줄 수 있는 게 없습니다. พยามารนะครับไม่มีอะไรที่ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม 계속 더 안 좋아집니다. เดี๋ยวแย่ลงเรื่อย 처음에는 잘 되는 것처럼 느껴지겠죠. ๆ ช่วงแรกๆรู้สึกว่าดีขึ้นหน่อยนึง 결국 여러분을 망하게 할 겁니다. แต่ว่าสุดท้ายผลของเขานะครับ 마귀는 어두움이기 เรา 때문에 แย่ลง เพราะว่าพยามารนะครับเป็นความมืดครับ 줄 수 있는 게 어두움밖에 없습니다. เขามีอะไรที่ให้ได้เฉพาะความมืด 하나님은 빛이십니다. แต่พระเจ้าเป็นความแสงสว่าง 생명이십니다. พระเจ้ามีชีวิต 능력이 넘쳐나십니다. พระเจ้ามีพลังเต็มล้น 아멘. เอเมน 자, 다음 PPT입니다. หน้าต่อไปนะครับ 자, 3번 제목 한번 ข้อ 읽어보겠습니다. ที่ 3 เราจะอ่านหัวข้อด้วยกันนะครับ 1 2 3 พระเจ้าทรงประทานพระเยซูเพื่อให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ 아멘. เอเมน 하나님이 우리에게 주신 것이 무엇이라고 했습니까? สิ่งที่พระเจ้าประทานให้แก่เราคืออะไรครับ 예수님. พระเยซู 그 안에 무엇이 있었습니까? ในพระเยซูมีอะไรครับ 영생. มีชีวิตนิรันดร์ 하나님의 생명을 말합니다. ชีวิตนิรันดร์แปลว่าชีวิตของพระเจ้า 예수 안에는 생명이 넘쳤습니다. ในพระเยซูมีชีวิตเต็มล้น 그분이 이 땅에 오셔서 เมื่อพระเยซูเสด็จลงมาบนโลกนี้ 우리의 신분을 회복시키기 위해서 มาเพื่อให้ตำแหน่งของเราดีขึ้นที่บนโลกนี้ 무엇을 주셔야만 했습니까? พระเจ้าต้องประทานอะไรให้เราก่อนครับ 우리가 잃어버린 생명입니다. ชีวิตที่หายจากเราคืออะไรครับ 그 생명이 우리를 이 땅에서 정복하고 다스리게 했거든요. นี่เป็นชีวิตนิรันดร์ครับชีวิตนิรันดร์นั้นทำให้เราสามารถครอบครองที่บนโลกนี้ให้ได้อีก 예수님은 영생을 주기 위해서 이 땅에 오셨습니다. พระเยซูคริสต์เสด็จลงมาที่บนโลกนี้เพื่อให้เรามีชีวิตนิรันดร์ 다음 PPT입니다. หน้าต่อไปนะครับ 여러분 다 아는 요한복음 3장 16절입니다. นี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่พี่น้องคริสเตียนได้ 자, รู้จัก 큰 ได้ 소리로 한번 ดีอยู่ 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยความเสียงดังนะครับโยมบทที่ 3 ข้อที่ 16 นะครับ 1 2 3 พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ ได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ 아멘. อาเมน 멸망하지 않고 ไม่พินาศเลย 멸망은 하나님의 뜻이 아닙니다. พินาศนะครับไม่ใช่แผนการของพระเจ้า 영생을 주려 하심이라. แผนการของพระเจ้าคือให้ชีวิตนิรันดร์ 왜 영생이 중요합니까? ทำไมชีวิตนิรันดร์สำคัญครับ 정복하고 다스리는 생명이 바로 하나님의 영생이었기 เพราะว่า 때문입니다. ชีวิตนิรันดร์เป็นชีวิตที่ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่ครอบครองที่บนโลกนี้ อาเมน เอเมน 하나님이 왜 예수님을 이 땅에 보내셨습니까? ทำไมพระเจ้าประทานพระเยซูคริสต์ให้แก่พวกเรา 여러분을 사랑하기 때문입니다. เพราะว่าพระเจ้ารักเราครับ 사랑은 실패하지 않습니다. ความรักไม่มีวันล้มเหลว 오늘 밤에도 지금 그 사랑이 역사하고 있습니다. คืนนี้นะครับความรักของพระเจ้าทำงานที่นี่อยู่ 위장장애 때문에 소화가 잘 안 되는 사람, มีใครที่โกรธโกรธอะไรนะลายย้อน 하나님 지금 치유하십니다. วันนี้พระเจ้าจะรักษาให้หาย 예, 아무거나 먹게 될 겁니다. ตั้งแต่คืนนี้ไปนะครับกินได้ทุกอย่าง 네, 조심하셔야 됩니다. ต้องระวังนะครับ 배가 많이 나올 수도 있습니다. 배가 많이 나올 수도 있어요. กินเยอะไปทำให้อะไรนะพุงใหญ่ขึ้นนะครับ 할렐루야. ฮาเลลูยา 아멘. เอเมน 여러분 마귀는 여기
없네. 자, 요한복음 10장 10절에서 얘기했습니다. โยมบทที่10ข้อที่10บอกว่า 도둑은 ขโมยนั้น 도둑질하고 มาเพื่อฆ่า 죽이고 และลัก 멸망시키기 위해서 오지만 และทำลายเสีย 나는 แต่เรามา 생명을 얻게 하기 위해 왔다. ให้มาเพื่อชีวิต 한번 고백할까요? เราพูดตามนะครับ 나는 ข้าพเจ้า 생명을 가지고 있습니다. มีชีวิต 넘치게 가지고 있습니다. มีชีวิตเต็มล้น 믿습니까? เชื่อไหมครับ 여러분 구원받은 자는 영생으로 말미암아 신분이 변화되는 것입니다. คนที่ได้รับความรอดนะครับเราตำแหน่งสูงขึ้นที่บนโลกนี้ เพราะเราได้มีชีวิตนี้ 자, 사람들은 죽으면 끝이라고 생각하거든요. มนุษย์หลายคนคิดว่าเราตายแล้วเราจบ 근데 성경은 완전히 다르게 얘기하고 แต่ 있습니다. พระคัมภีร์นะครับพูดอีกแบบหนึ่งเลย 죽으면 영원한 시작입니다. ถ้าเราตายแล้วนะครับเราเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตนิรันดร์ 죽고 끝나는 게 아닙니다. ตายแล้วไม่ใช่จบไปนะครับ 어떤 사람은 그런 얘기 하더라고요. ก็มีคนหนึงบอกว่า 내가 힘들게 믿음으로 살면 뭐하냐 어차피 죽을 건데 เราตั้งใจใช้ชีวิตให้ดีก็ยังไงก็ตาย 그 믿음으로 영원히 살 건데요. 그 믿음으로 영원히 살아갈 건데요. เขามีความเชื่อแบบนี้ก็ตามเขาเอาความเชื่อนั้นมาก็ใช้ชีวิตต่อ 여러분 이 땅에서 믿음으로 산 것은 없어지지 않습니다. มีอะไรที่เราทำด้วยความเชื่อที่บนโลกนี้นะครับไม่มีหายไป 자, 히브리서 2장 14절에 보면 이렇게 나와 있습니다. ฮีบรูบทที่2ข้อที่14ถึง15 자, 여기 보니까 이렇게 얘기하죠. ที่นี่ก็บอกว่า 자녀들은 혈과 육에 속하였다 이렇게 말합니다. เขาบอกว่าลูกทั้งหลายเขาอยู่ไฟเหนือหนังนะครับ 그분이 오셔서 무슨 일을 하셨냐면 เขามาแล้วทำอะไรกับเรา 마귀를 멸하셨는데 เขาทำลายพยามาร 그는 죽음의 세력을 가진 자라고 표현했습니다. ก็พระคัมภีร์ก็บอกว่าพยามารเป็นคนที่ยึดอำนาจแห่งความตาย 모든 사람이 죽음을 두려워하거든요. มนุษย์ทุกคนนะครับกลัวความตาย 그래서 마귀를 때려잡고 그 안에 있는 사람들을 꺼내 오신 것입니다. เพราะฉะนั้นพระเยซูเสด็จลงมาแล้วทำลายงานพยามารแล้ว ให้เราออกจากฤทธิ์อำนาจของพยามาร 여기 보면 모든 자들을 놓아주려 하매니 이렇게 얘기했습니다. พระคัมภีร์ก็บอกว่า พระองค์จะให้พวกเขาผลจากมือของพยามารนะครับ 어디서부터 놓아주는 것입니까? พระองค์จะให้เราผลจากที่ไหนครับ 죽음의 세력으로부터 놓아주는 것입니다. ให้เราผลจากฤทธิ์อำนาจแห่งความตาย 아멘. เอเมน 죽음에 관련된 거 우리랑 상관이 없습니다. มีอะไรที่เกี่ยวกับความตายนะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับพวกเรา 신경 쓰면 머리가 아픈 사람 있습니까? มีใครที่มาเครียดจึงปวดหัวบ่อยบ้างไหมครับ 상관없습니다. ไม่สำคัญเท่าไหร่ครับ 끝났습니다. เรื่องนี้นะครับจบไปแล้วครับ 제가 지금 이 말씀으로 여러분에게 선포하는 것입니다. เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมประกาศตามพระคำของพระเจ้าให้พี่น้อง 여러분이 가지고 있는 이 생명의 능력은 ชีวิตที่พี่น้องได้มา 이 땅에 있는 모든 어두움을 부시는 것입니다. ทำลายฤทธิ์อำนาจความมืดที่อยู่บนโลกนี้หมดเลย 여러분이 영원히 다스리는 자 안으로 들어가는 것입니다. เพราะว่าเราเข้ามาในฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่ครอบครองแผ่นดินโลก 구원만 นี้ 받는 게 아닙니다. เราไม่ใช่รับแต่ความรอด 그냥 그렇게 살아가는 것이 아닙니다. เราไม่ใช่ดำเนินชีวิตเป็นคนทั่วไป 새로운 나라의 삶을 시작하는 것이 믿음입니다. ความเชื่อก็คือให้เราดำเนินชีวิตในชีวิตใหม่ในบนที่บนโล 여러분 กนี้ 신분이 완전히 바뀐 것이죠. ไม่ความว่าตำแหน่งของเรามีการเปลี่ยนไป 하나님과 하나 되게 된 것입니다. เราได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเจ้า 어떻게 그럴 수 있습니까? ทำไมเรื่องนี้ก่อขึ้นได้ 죄에 대한 대가를 누군가 지불했습니다. เพราะว่ามีผู้หนึ่งที่ใจราคาความบาปหมดเลย 자, 이 옷을 어떻게 가져왔을까요? เสื้อนี้นะครับเอามาได้ยังไงครับ 훔쳤을까요? ขโมยมาไหมครับ 아니죠. ไม่ใช่ 값을 지불했습니다. มีคนใจราคาของมัน 소유권이 목사님께 온 것입니다. ไม่ความว่าสิทธิ์เจ้าของนะครับจะเข้าย้ายมาถึงอาจารย์คนนี้ 옷에 대한 값을 지불해서 내 걸로 만든 것입니다. เพราะว่าใจราคาเสื้อแล้วได้เป็นของตัวเอง 야, 예수님이 십자가에 달려 죽으실 때 เมื่อพระเยซูตายบนไม้กางเขน 모든 인류의 죄를 가지고 제물로 죽으신 것입니다. พระองค์แบกความบาปของมนุษย์ทั้งสิ้น แล้วก็ขึ้นไปที่บนไม้กางเขน 우리 아까 성경 말씀에서 본 것과 같이 อย่างที่เราอ่านพระคัมภีร์เมื่อกี้ 죄의 대가는 죽음이기 때문에 그렇습니다. ค่าบาปคือความตาย 죄를 지면 죽어야 됩니다. ถ้าทำบาปนะครับต้องตาย 큰 죄 작은 죄 상관없습니다. แม้ว่าบาปน้อยหรือบาปใหญ่ก็ตาม
어둠은 빛 앞에서 소멸되는 것입니다. ยังไงก็ความมืดนะครับ ถ้าความแสงสว่างเข้ามาแล้วหายไปเลย 죄를 가지고 하나님께 나아갈 수 없습니다. เราเอาความบาปมาไปหาพระเจ้าไม่ 여러분 힘으로 เรา 죄를 ไป 해결할 หา 수 พระเจ้าไม่ได้ 있겠습니까? 여러분 힘으로 죄를 해결할 수 있습니까? 죄를 해결할 수 있습니까? คุณสามารถแก้ไขความบาปของตัวเองได้ไหมครับ 어떤 사람은 정신에 어려움이 있는 사람도 있습니다. บางคนนะครับมีปัญหาเรื่องสมองก็ได้ 인간의 힘으로 해결할 수 있습니까? คือมนุษย์นะครับสามารถแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ไหมครับ 근본적인 변화가 어디서부터 옵니까? มีจุดเปลี่ยนของมนุษย์มาจากไหนครับ 하나님으로부터 옵니다. มาจากพระเจ้าครับ 여러분 이걸 잘 이해하셔야 เรา 됩니다. ควรจะเข้าใจเรื่องนี้ 하나님이 그렇게 길을 열어 주셨습니다. พระเจ้าเปิดทางให้เรา 예수님이 제물이 된 것입니다. พระเยซูตั้งใจเป็นเครื่องบูชา 마치 어떤 사람들이 나무에 갈 때 그냥 꽃을 갖다 내듯이 꽃을 갖다 내듯이 มีผู้ไม่เชื่อนะครับเอาดอกไม้มาวางที่ต้นไม้ 뭘 주고 받으려고 하잖아요. เขาให้แล้วมีอะไรอยากจะได้จากพระเจ้าจากต้น 예수님이 ไม้นั้น 한 번에 영원한 제물이 되신 것입니다. พระเจ้าก็ตั้งใจเป็นเครื่องบูชา 더 이상 제물이 필요 없도록 เพื่อไม่ต้องการใจายราคาแห่งความบาป 그분 อีกต่อ 자신이 ไป 제물이 พระ 되셨습니다. องค์ตั้งใจเป็นเครื่องบูชาที่จ่ายค่าบาปเอง 아멘. เอเมน 그리고 그분이 일어나셨습니다. และพระองค์นะครับผืนจากความตายด้วย 마귀를 멸하시고 พระองค์ทำลายพยามาร 모든 지옥의 권세를 멸하시고 และ 일어나셨습니다. พระองค์ทำลายสิทธิอำนาจแห่งความมืดแล้วพระองค์ผืนจากความตาย 성경에는 하나님의 영이 그를 일으켰다 이렇게 พ 얘기했습니다. ระคัมภีร์บอกว่าพระวิญญาณของพระเจ้าให้พระเยซูผืนจากความตาย 그래서 영접한 사람들 안에는 เพราะฉะนั้นผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์นั้น 그 영이 있는 것입니다. มีพระวิญญาณของพระเจ้า 그 영의 역사를 풀어놓으면 ถ้าเราให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานไหนเรา 어두움은 떠나갑니다. ความมืดหายไปเอง 온전케 됩니다. เราได้รับการสมบูรณ์แบบ 할렐루야. ฮาเลลูยา 여러분 스마트폰 가지고 있잖아요. ทุกคนมีสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับ 전화로만 쓰는 사람도 있고 บางคนนะครับใช้เป็นมือถืออย่างเดียว 게임으로만 쓰는 사람도 있지만 게임으로만 쓰는 บาง 사람도 คนนะครับ 있지만 เล่นแต่เกมอย่างเดียว 어떤 사람은 주식도 하고 บางคนนะครับใช้มือถือมา 어떤 사람은 공부도 ซื้อ 합니다. หุ้นบางคนนะครับเอามือถือมาเรียนหนังสือด้วย 쓰는 것만큼 달라지죠. แล้วแต่ว่าเราใช้ได้มากแค่ไหน 왜 말씀을 통해서 내가 누군지 알아야 합니까? ทำไมเราควรจะเรียนรู้ว่าเราเป็นใครในพระเย 아는 ซู 만큼 살기 เพราะ 때문입니다. ว่าเรายิ่งรู้นะครับยิ่งเราใช้ชีวิตตามนั้นได้ 알아야 역사가 일어납니다. เรารู้แล้วสามารถใช้ชีวิตตามนั้นได้เลย 오늘 밤에 하나님이 강하게 역사하고 계십니다. คืนนี้นะครับพระเจ้าทำงานในที่นี่ 이미 지금 하나님의 치유가 시작됐습니다. พระเจ้าก็เริ่มรักษาให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่ 늘 어깨가 무겁고 이렇게 눌리는 사람 บางคนนะครับมีอะไรกดขี่ 주님이 บา 지금 ของตัวเองไหมครับ 자유케 하십니다. พระองค์จะให้เบาลง 왜 그렇습니까? ทำไมล่ะครับ 하나님의 말씀이 하나님입니다. เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระเจ้าเอง 말씀에는 그 능력이 녹아져 있습니다. พระวจนะของพระเจ้านะครับมีฤทธิ์อำนาจนี้ 여러분 무당이 저주하면 역사할 걸 믿는데 왜 말씀은 안 믿습니까? เพราะว่าคริสเตียนหลายคนนะครับเชื่ออำนาจหมอผีแต่ทำไมไม่เชื่ออำนาจของพระค 하나님이 무당보다 아래에 있습니까? 무당보다 하나님이 아래에 있습니까? ำพระเจ้าอยู่ใต้หมอผีไหมครับ 여러분이 믿고 아멘으로 선포하는 말은 그래서 역사하는 것입니다. ถ้าพระคำของพระเจ้าเราตอบว่าเอเมนนะครับพระวจนะนั้นทำงานในคุณ 그래서 아까 처음에 시작할 때 하나님이 말씀으로 창조했다고 강조한 것이죠. เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมก็บอกว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้ด้วยพระวจนะ 더 많은 하나님의 능력을 삶에서 경험하기 원합니까? พี่น้องที่อยู่ที่นี่อยากจะประสบการณ์ฤทธิ์อำนาจพระคำของพระเจ้ามากขึ้นกว่านี้ไหมครับ 그렇다면 지속적으로 계속 묵상하면서 말해야 됩니다. งั้นเราควรจะภาวนาพระคำของพระเจ้ามากกว่านี้ 입을 쉬어서는 안 됩니다. เราควรจะหยุดไม่ควรหยุดพักปาก 스마트폰 어떻게 씁니까? สมาร์ทโฟนเราใช้ยังไงอยู่ครับ 매일 충전해야 되죠. ทุกวันเราเติมแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ 전원을 켜야 되죠. เราต้องเปิดสวิตช์ใช่ไหมครับ 필요한 앱을 깔아야죠. 필요한 애플리케이션 깔아야죠. เราต้องลงแอปใช่ไหมครับ 그리고 어떻게 하는지 해봐야죠. แล้วก็เราต้องฝึกใช้ว่าแอปนี้ใช้ยังไงไหมครับ 쓰는 것만큼 내 것이 ยิ่ง 되잖아요. เราฝึกแล้วเป็นของตัวเอง 믿음의 삶은 어떻습니까? ชีวิตของผู้เชื่อยังไงครับ 왜 조금 해보다 아 나는 안 되나 보다 할까요? ก็บางคนก็แค่
อ่านแล้วทำไมพระคำไม่เป็นจริงในตัวเอง 원리대로 안 하고 자기 마음대로 하니까 เพราะ 그렇습니다. ว่าเขาไม่ใช้ตามกฎของพระเจ้า แค่เขาใช้ตามความรู้สึกของตัวเอง 말씀이 말하는 대로 선언하기 시작하십시오. ก็เลยเราควรจะเริ่มพูดตามพระวจนะของพระเจ้า 그게 여러분이 가지고 있는 생명이 역사하는 방법입니다. นี่เป็นวิธีการที่ใช้ฤทธิ์อำนาจชีวิตนิรันดร์ของพระองค์ที่อยู่ 영적 ข้างใน 분위기를 ตัวเอง 바꿔버립니다. เรื่องนี้นะครับทำให้โลกฝ่ายวิญญาณมีการเปลี่ยน 감정도 굴복하게 됩니다. ถ้าเราทำอย่างนั้นนะครับความรู้สึกก็เชื่อฟัง 새로운 아이디어들이 오기 시작합니다. เรามีไอเดียใหม่ 확신이 생깁니다. แล้วก็มีความมั่นใจ 두려움이 ควา 없어집니다. มกลัวก็หายไป 왜 그렇죠? ทำไมล่ะครับ 예수께서 승리하셔서 เพราะว่าพระเยซูชัยชนะ 우리에게 그 생명을 주셨기 때문입니다. และเอาชีวิตนี้ให้แก่พวกเรา 어떻게 그런 일이 일어납니까? ทำไมเรื่องนี้ก่อขึ้นได้ 요한복음 1장 12절에 이야기하고 있습니다. โยนบทที่1ข้อที่12ข้อที่12ถึง13บอกว่า 영접하라 그랬습니다. 영접하라 이렇게 얘기했습니다. 영접하라. บอกว่าต้อนรับพระองค์ 뭘 영접합니까? แล้วต้อนรับอะไรครับ 그분을 영접하는 แล้ว 것입니다. ต้อนรับพระองค์เอง 그 아들의 이름을 믿는 것입니다. เราเชื่อพระนามของพระบุตรนั้นเอง 예수를 영접하게 되면 ถ้าเราต้อนรับพระเยซูคริสต์ 하나님으로부터 속사람이 새롭게 창조되는 것입니다. เราถูกสร้างวิญญาณใหม่ 여러분의 속이 달라지는 것입니다. ไม่ความว่าภายในเราได้รับการเปลี่ยนใหม่ 내 안에 있는 능력을 พลังภายในนั้น 끄집어 올려서 เราดึงออกมา 소리쳐 말해야 되는 것입니다. ดึงออกมาเพื่อเราพูดครับ 그것이 생명이 일하는 방법이에요. นี่เป็นวิธีการทำงานชีวิต 그냥 와가지고 열심히 예배 참석하는 거 의미 없습니다. ถ้าแค่เรามานมัสการนั่งฟังอย่างเดียว 내가 ไม่มี 누군지 การเดินผล 알고 내가 누구인지 알고 เราควรจะรู้ว่าเราเป็นใครในพระ 그 เยซู 말씀 안에 원리를 따라서 และเราพูดตามกฎหมายของพระเจ้า 여러분이 선언하기 시작할 때 และเมื่อเราเริ่มอาปากพูดออกมาตามนั้น 하나님이 주는 진짜 변화가 일어납니다. การเปลี่ยนของพระเจ้านะครับก็ 자 그래서 로마서 10장에는 ชีวิตเรา 이렇게 เอง 말했습니다. 로마서 10장에 이렇게 말했습니다. ลงบทที่10ก็บอกว่า 마음으로 믿고 เชื่อในใจ 입으로 선포해라. และยอมรับด้วยปาก 마음으로 믿고 เชื่อในใจก่อน 입으로 선언해야 แล้ว 됩니다. ก็ยอมรับด้วยปากครับ 생각을 말하지 말고 เราไม่ใช่พูดตามความคิด 사람들이 그렇다더라 하는 말을 말하는 것이 아니라 เราไม่ใช่พูดตามความประสบการณ์คนรอบ 내 ข้าง 경험을 말하는 것이 เรา 아니라 ไม่ใช่พูดตามความประสบการณ์ของตัวเอง 하나님의 말씀을 선언하는 것입니다. เราพูดตามพระคำของพระเจ้าเอง 여러분이 가지고 있는 속사람의 능력이 อำนาจของพระเจ้าที่อยู่ข้างในเรา 말씀을 선포할 때 풀어집니다. ทำงานได้เมื่อเราพูดออกมา 어떤 사람은 나는 믿어요라고 하는 사람이 있습니다. บางคนบอกว่าผมเชื่อ 그러나 말하지 않으면 소용없습니다. แต่ถ้าไม่พูดนะครับพระคำก็ไม่ทำงาน 믿는 것이 있다면 ถ้ามีอะไรคุณเชื่อ 반드시 선포되어져야만 นั้น 합니다. ต้องพูดครับ 반드시 선언해야 합니다. ต้องประกาศเอง 한번 고백해 พูด 보겠습니다. ตามนะครับ 나는 구원받았습니다. ฉันได้รับความรอด 나는 다시 태어났습니다. ฉันได้บังเกิดใหม่ 하나님의 생명으로 다시 태어났습니다. ฉันได้บังเกิดใหม่ตามพลังของพระเจ้า 마귀를 이긴 생명입니다. 마귀를 이긴 นี่ 생명입니다. เป็นชีวิตที่ใช้ชนะเหนือซาตาน 나는 내가 누구인지 알고 있습니다. ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครในพระเยซู 하나님이 나를 사랑하시기 때문에 พระเจ้าทรงรักฉัน 나는 실패할 수 없습니다. ข้าพเจ้าไม่สามารถล้มเหลวได้ 믿습니까? เชื่อไหมครับ 아멘. เอเมน 여러분 아주 기본적인 메시지이지만 นี่เป็นพระคำที่เป็นหลักฐาน 여러분이 이 일을 열심히 한다면 แต่ถ้าเราพูดตามความรักฐานในพระคำนั้น 굉장히 많은 변화를 경험하게 될 것입니다. คุณก็ได้ประสบการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ 여러분의 믿음을 풀어놓는 삶을 살기 시작해야 합니다. เราควรจะดำเนินชีวิตในความเชื่อนี้ 아멘. เอเมน 혹시 아직 예수님 영접하지 않으신 분 계십니까? 예수님 영접하지 않은 사람. ในที่นี้มีคนที่ยังไม่ต้อนรับพระเยซูบ้างไหมครับ 있으세요? มีใครยังไม่ต้อนรับพระเยซูช่วยยกมือขึ้นนะครับ 없나요? ไม่มีใช่ไหมครับ 오케이. 그러면 넘어가겠습니다. งั้นต่อไปนะครับ
베드로전서 2장 24절. เราจะอ่าน1เปโตรบทที่2ข้อที่24นะครับ 자, 우리 한번 큰 소리로 말씀 읽어보겠습니다. เราจะอ่านด้วยกันนะครับ1 2 3 พระองค์เองได้ทรงรับแบกบาปทั้งหลายของเราไว้ในพระกายของพระองค์ ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราจะตายต่อบาปได้ และดำเนินชีวิตเพื่อความชอบธรรมด้วยบาปแผลของพระองค์ พวกท่านจึงได้รับการรักษาให้หายเอเมน 질병의 문제는 완전히 해결되었습니다. ปัญหาความเจ็บป่วยของมนุษย์นะครับ พระเยซูแก้ไขเรียบร้อยแล้ว 예수님께서 질병의 문제를 해결하기 위해서 เพื่อแก้ไขความโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์นะครับ 채찍에 맞으셨습니다. พระองค์ลอยเคียน 그분이 채찍에 맞음으로 พระเยซูร้อยแผล 우리의 몸은 เพราะฉะนั้นร่างกายของเรานะครับ 치유되었습니다. ได้รับการรักษาให้หาย 아멘. เอเมน 여러분은 치유되었습니다. เราได้รับการรักษาให้หาย 치유를 풀어놓으셔야 합니다. เราเอาการรักษาที่พระเยซูสำเร็จมาให้ปล่อยออกมา 마태복음 8장 17절입니다. มาทิวบทที่8ข้อที่17นะครับ 자, 이사이를 통해서 이렇게 말했습니다. ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์บอกว่า 우리의 연약함을 담당하시고 พระองค์เองนะครับแบกความอ่อนแอของพวกเรา 병을 짊어지셨도다. และหอบโรคของเราไป 병을 가져갔다 그 말입니다. ไม่ความว่าพระเยซูเอาความเจ็บป่วยของเราไป 예수님이 가져갔는데 ไม่ความว่าพระองค์เอาไป 다시 가져올 수 있습니까? งั้นทำไมเราเอาขึ้นมา 그렇게 믿는 분 계신가요? มีใครอยากจะขึ้นมาไหมครับ 없죠? ไม่มีใช่ไหมครับ 만약에 근데 여러분 몸에 증상이 있다면요. ถ้าวันไหนที่เรามีเจ็บป่วยในร่างกาย 떠나야 합니다. ความเจ็บป่วยนั้นต้องออกไป 불법입니다. นี่เป็นผิดกฎหมาย 있어서는 안 됩니다. เขาไม่ควรอยู่ที่นั่น 불법입니다. นี่เป็นผิดกฎหมาย 예수님이 พ 가져가셨습니다. ระเยซูเอาไปแล้ว 아멘. เอเมน 그 생명이 여러분 안에 있기 때문에 เพราะว่าชีวิตนี้นะครับอยู่ไหนเรา 여러분 아플 수 없습니다. เพราะฉะนั้นคุณไม่สามารถป่วยได้ 고백하겠습니다. พูดตามนะครับ 난 치유받았습니다. ฉันได้รับการรักษาโรคแล้ว 그 능력이 내 안에 있습니다. พลังของพระองค์อยู่ในข้าพเจ้า 아멘. เอเมน 여성들 중에 한 달에 한 번씩 그 배가 아픈 사람 있는데 ในที่นี้นะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับปวดท้องเดือนละครั้ง 그것 때문에 생활이 안 되는 사람 แล้วก็ปวดท้องจนไม่สามารถทำอะไรได้ 하나님 지금 치유하십니다. พระองค์วันนี้รักษาให้หาย 아멘. เอเมน 예, 주님은 치유하는 하나님이십니다. พระองค์เป็นพระเจ้าที่ผู้ทรงรักษา 우리 이 시간에 함께 기도하는 시간을 가질 겁니다. เวลานี้นะครับผมอยากจะอธิษฐานด้วยกับพี่น้อง 그래서 우리 리더들이 여러분에게 가서 기도해 줄 겁니다. แล้วก็เมื่อเราอธิษฐานด้วยกันนะครับผู้นำแต่ละคนที่อยู่ที่นี่จะวางมืออธิษฐานเพื่อคุณนะครับ 그리고 최순애 목사님과 저희도 같이 함께 기도할 แล้ 겁니다. วก็สำหรับอาจารย์แม่แล้วก็อาจารย์พวกเราก็จะวางมืออธิษฐานให้พี่น้อง 자, นะครับ 여기 왜 안수하는지를 알아야 합니다. เราควรจะเข้าใจว่าทำไมเราวางมืออธิษฐานให้พี่น้อง 내 믿음의 수준이 50 정도 되는데 ถ้าการเติบโตความเชื่อของเราถ้าคะแนน50 이 상황을 변화시키려면 70이 필요해요. แต่ถ้าเราเปลี่ยนสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยต้องการคะแนนประมาณ70 그럴 때 누가 나를 와서 도와주면 งั้นมีคนที่มาช่วยเรา 쉽게 빠져나옵니다. งั้นเรานะครับหลุดออกจากนั้นง่ายขึ้น 그게 안수입니다. อันนี้เรียกก็วางมือครับ 그래서 이 안수 받을 때는 เพราะฉะนั้นตอนที่มีคนวางมือให้คุณ 손을 들고 เราควรจะยกมือ 눈을 ท่านี้ 감고 แล้วก็หลับตาลง 편안하게 계시면 됩니다. แล้วก็เราก็จะมาท่าสบายๆแบบนี้นะครับ 가끔 기도하는 분들인데 기도는 멈추셔야 ตอน 돼요. ที่เราวางมืออธิษฐานนะครับ มีคนอธิษฐานดังขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าหยุดอธิษฐานก็ได้ครับ 그리고 아픈 데가 있으면 그 사람에게 말해주세요. 어디가 แล้ว 아프다고. ก็ถ้ามีที่ไหนที่ป่วยหรือไม่สบายนะครับ บอกกับคนที่วางมือให้คุณด้วย 주님이 치유하십니다. พระเจ้าจะรักษาให้คุณ 성경에 병든 자에게 손을 얹으면 낫는다고 พระ 하셨습니다. คัมภีร์บอกว่ามีความเชื่อผู้เชื่อที่ไหน ผู้เชื่อวางมืออธิษฐานให้หายได้ 아멘. เอเมน 자, 그리고 기도해줄 셀 리더들에게 이런 권면을 오늘 드리고 แล้ว 싶었습니다. ก็วันนี้นะครับผมจะบอกกับผู้นำที่วันนี้วางมืออธิษฐานให้กับคนป่วยว่า 하나님이 여러분들을 무장시키고 계십니다. พระเจ้ากำลังตั้งคุณอยู่ 이제까지 해왔던 믿음의 수준과 다르게 하나님의 역사가 여러분을 통해서 나타나기 위해서 기다리고 있습니다.
กำลังพระเจ้านะครับรอตั้งคุณให้เป็นคนที่ใส่ยุทธภัณฑ์ทางชุดนะครับเพื่อทำงานของพระเจ้า 그래서 하나님이 그걸 전달해 주시려고 하고 있습니다. แล้วก็กำลังอำนาจของพระเจ้านะครับแถลงมาในผู้นำที่อยู่ที่นี่ 앞으로 그런 일이 나타날 거라고 말씀드리는 겁니다. ผมจะบอกให้คุณว่าพระเจ้าจะทำงานในคุณ 여러분이 기도할 때마다 เมื่อยิ่งเราอธิษฐาน 새로운 단계로 들어가고 있다는 것을 알게 될 겁니다. เรารู้ว่าเรากำลังจะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเลย 제가 지금 하는 얘기를 잘 기억하셔야 됩니다. ลองจำนะครับที่ผมพูดวันนี้ 왜냐하면 새로운 단계 안으로 지금 이 모든 교회가 함께 들어가고 있습니다. เพราะว่ากำลังคริสตจักรพวกเรา NCM นะครับกำลังจะเข้าไปอีกชั้นหนึ่งอยู่ 하나님이 지금 우리를 이끌어가고 계십니다. กำลังพระองค์นะครับนำเราอยู่นะครับ 그래서 제가 리더들에게 권면합니다. เพราะฉะนั้นผมบอกกับผู้นำที่นี่ว่า 기도에 헌신되어야 합니다. ควรจะอธิษฐานสม่ำเสมอ 더 진지하게 기도해야 됩니다. เราควรจะอธิษฐานด้วยความกระตือรือร้นทุกๆวัน 그분의 얼굴을 구하고 เราควรจะแสวงหาพระพักตร์ของพระเจ้า 그분이 말씀하시는 것에 빠르게 순종하셔야 됩니다. และเราควรจะเชื่อฟังรวดเร็วกว่าเดิม 그래서 어떤 사람은 관계 때문에 힘들어하는 사람이 있는데 บางคนนะครับเหนื่อยกับความสัมพันธ์กับคน 하나님이 이미 말씀하셨습니다. แต่พระเจ้าบอกเรียบร้อยแล้วนะครับ 잊어라. 잊어버려라. อีโจกันนะ 잊어버리라. ลืมสิ่งที่เขาพูด 근데 계속 그런 생각이 올 때 แต่เมื่อ 그 생각이 자꾸 찾아오니까 해결하지 않고 있어요. อดทน생각 용서하라는 거. พระองค์ก็บอกว่าอภัยเขาแต่ว่าเรานะครับพยายามลืมพยายามไม่อภัย 지금 예를 드는 게 아니고 실제를 อันนี้ 말씀드리는 คือ 거예요. ไม่ใช่ยกตัวอย่างนะครับพูดเรื่องจริงที่มีคนทำแบบนี้อยู่นะครับ 그러면 고쳐야 되는 거예요. นะคุณต้องแก้ 어떤 사람에게 요 부분 걱정하지 말라고 말씀하고 계시죠. บางคนนะครับพระเจ้าบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล 본인도 알아요. เขาเองก็รู้ 그런데 그 생각이 오면 또 염려를 시작합니다. แต่ว่าเมื่อเขาคิดถึงเรื่องที่เขากังวลนะครับเขาก็เริ่มห่วง 그런 걸 돌이켜야 변화가 시작됩니다. แม้ว่าพระเจ้าพูดอะไรอย่าซ้ำเดิม 여러분이 생각하는 사람이 아니고 하나님이 생각하는 사람이기 때문에 คุณไม่ใช่เป็นอย่างที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนที่พระเจ้าบอกว่าคุณเป็นเอง 네. 제가 이 얘기를 리더들에게 꼭 해주고 ผมอยาก 싶었습니다. จะบอกเรื่องนี้กับผู้นำที่นี่ 여기가 끝이 아니에요. 요 수준이 끝이 아니에요. คือการเตบโตวันนี้นะครับไม่ใช่การเตบโตสุดท้ายนะครับ 새로운 차원으로 우리가 지금 인도받고 있습니다. กำลังคริสตจักรเรานะครับกำลังจะเข้าไปอีกระดับหนึ่งเลย 오늘 밤에 คืนนี้ 여러분들이 손을 얹으면 เมื่อเราวางมือ 하나님의 기름 부음이 역사하기 시작할 การ 겁니다. เจิมพระเจ้าทำงานในเรา 나는 치료해 본 적 별로 없는데 อาจารย์ครับผมไม่เคยวางมืออธิษฐานใครครับ 그렇게 하지 말라는 얘기예요. ไม่ต้องคิดแบบนี้ 지금 하나님이 일하고 계시니까 받아들이시고 พระเจ้าตอนนี้ทำงานอยู่จึงรับการเจิมนี้ 정말 그런 것처럼 เรานะครับวางมือด้วยเขารักษาได้ 진지하게 เราทำด้วยความจริงจัง 도구로 사용받으십시오. และเราใช้เป็นอาวุธของพระองค์ในวันนี้ 전부 자리에서 일어나겠습니다. ทุกคนลุกขึ้น 음악 틀어주세요. เราเปิดMP3 นะครับ 자, 뒤에 불도 꺼주시고 แล้วก็ช่วยปิดไฟข้างบนด้วยครับ 자, 제 얘기를 잘 들으셔야 ฟัง 됩니다. ดีๆนะครับ 자, 리더들은 양쪽에 서 계시고 แล้วก็ผู้นำแต่ละคนจะอยู่ข้างๆนะครับ 자, 먼저 저는 어디가 아파요 이런 사람 있으면 손 드세요. มีใครไม่สบายมีใครที่มีป่วยที่ไหนบ้างไหมครับช่วยยกมือขึ้นนะครับ 저는 어디가 아파요 손 높이 드세요. ผมวันนี้อยากจะหายโรคไหมครับ โอเค ช่วยยกมือขึ้น 자, 누군가 와서 기도해 줄 때까지는 손 내리면 안 됩니다. 누군지 봐야 되잖아요. จนถึงมีคนไปหาคุณนะครับ ก็ไม่ต้องมือวางลงนะครับ 자, 그래서 리더들은 아픈 사람 먼저 찾아가서 기도해 ก็ 주고 มีใครยกมือขึ้นอยู่ ผู้นำนะครับไปหาพวกเขาก่อนนะครับ 기도를 하면 확인을 해보세요. 낫는지. แล้วก็ถามเขาว่าจะป่วยตรงไหน ทุก และ วัน ถ้าเขาบอกว่าป่วยตรงไหน ก็อธิษฐานให้เขา และให้ดูอาการเขาว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับ 자, 2번, 3번 기도해도 됩니다. 상관없습니다. อธิษฐานเพื่อเรื่องนี้2 รอบ 3 รอบก็ได้นะครับ 오늘 다 기도받을 겁니다. คนที่อยู่ที่นี่ทุกคนนะครับ เราจะไปหาอธิษฐาน 그다음에 ให้นะครับ
그 다음에 다 기도해 줄 텐데 เราจะอธิษฐานเผื่อทุกคนนะครับ 기도 받기 전까지는 방언으로 크게 기도하십시오. ถ้าไม่มีใครวางมืออธิษฐานให้คุณนะครับงั้นคุณก็พูดภาษาแปลกๆด้วยความเสียงดังนะครับ 여러분 배로부터 나와야 됩니다. ความอธิษฐานภาษาพระวิญญาณนะครับต้องออกมาจากทองของตัวเอ 어제 ง 최순애 목사님께 배웠죠. อย่างที่เราเรียนรู้จากอาจารย์แม่เมื่อวานนะครับ 배로부터 나오게 하십시오. ให้เราพูดภาษาพระวิญญาณจากทองของตัวเอง 생수를 퍼올리듯이. เหมือนเราเอาดึงน้ำนะครับ 아멘. เอเมน